ใน C Major เพลงแรกที่ใช้ฝึกกีตาร์บอกรักสาวความทรงจำดีๆที่มีต่อเสียงดนตรีเป็นจุดเริ่มต้นให้วิสุทธ์ยิ้มประเสริฐนำกีตาร์เก่ามาสร้างสรรค์เป็นประติมากรรมที่ใช้วัสดุผสมแม้ผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงแต่สายกีตาร์ที่ทำด้วยโลหะเส้นดัดให้พลิ้วไหวออกมาจากเครื่องดนตรีก็ทำให้รู้สึกได้ถึงเสียงนุ่มฟังสบายของกีตาร์โปร่งหนึ่งในอารมณ์ความรู้สึกที่ศิลปินมีต่อท่วงทำนองถ่ายทอดผ่านรูปทรงของเครื่องดนตรีที่คุ้นเคยในนิทรรศการรูปทรงแห่งเสียงสัมผัสทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองมนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็ดนตรีมันเป็นอะไรที่ซึมซับมันเป็นศาสตร์ของศิลป์ที่ซึมซับเข้ากับมนุษย์เข้ากับคนเนี่ยได้ง่ายที่สุดแล้วครับการฟังแม้ไม่ต้องมองเห็นแต่การฟังนี่มันลึกซึ้งเข้าไปในจิตใจเสมอความประทับใจในเสียงของอังกะลุงนะคะเครื่องดนตรีที่สร้างมาจากไม้ไผ่ค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินสร้างออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้ในชื่อลำนำไม้ไผ่นะคะโดยสร้างให้ฐานของประติมากรรมนั้นมีลักษณะเป็นรูปแบบโค้งค่ะเพื่อให้เสียงของอังกะลุงยังสามารถดังอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องจับมันตลอดเวลาแบบนี้ค่ะหากขาดการสัมผัสจากมนุษย์เครื่องดนตรีก็เหมือนไม่มีชีวิตแขนและมือคนที่หลอมรวมกับเครื่องดนตรีหลายชิ้นจึงตั้งใจบอกเล่าความผูกพันและพึ่งพาระหว่างผู้คนกับเครื่องดนตรีที่มีมาแต่อดีตไม่ต้องเป็นถึงนักดนตรีมืออาชีพเพียงแค่ประสบการณ์จากการฟังและการเดินทางก็ทำให้วิสุทธ์ยิ้มประเสริฐพบว่าเสียงเพลงคือภาษาสากลที่รับรู้ร่วมกันได้ทั่วโลกทั้งยังช่วยเยียวยาจิตใจให้ผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีจึงนำคุณค่าของดนตรีที่ตนสัมผัสมาผสมผสานกับงานประติมากรรมโดยเทคนิคหลากหลายทั้งการเชื่อมโลหะปั้นหล่อหรือปั้นสดจนเกิดเป็น9ชิ้นงานในนิทรรศการแสดงผลงานเดี่ยวครั้งแรกนี้ผมมองว่าหลายๆคนคงจะมีความสัมพันธ์กับดนตรีที่หลากหลายรูปแบบทั้งการเล่นเองประสบการณ์จากการเล่นการฟังการเห็นการได้ยินแล้วนัยยะในการสัมผัสอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาตรงนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เฉพาะหน้าที่มาเจอกับงานผมนี้แล้วเขาจะรู้สึกกับมันเองว่าเสียงที่มันออกมาจากงานประติมากรรมที่ผมสร้างขึ้นมามันเป็นยังไงทั้งเรซินและโลหะเส้นที่ดัดให้โค้งงอหรือแข็งแรงเป็นเหลี่ยมมุมบ่งบอกถึงเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นอย่างเสียงดังหนักแน่นของกลองหรือเสียงใสฟังสบายของอูคูเลเล่ต่อยอดจินตนาการจากคลื่นเสียงและบรรทัด5เส้นที่ใช้บอกตัวโน้ตนิทรรศการรูปทรงแห่งเสียงสัมผัสจัดแสดงที่หอศิลป์จามจุรีถนนพญาไทถึงวันที่13 มกราคมนี้กฤษฐาดีมีไทย PBS รายงาน